ช่วงต้นบทที่1แดกความเชื่อที่ผิดเพี้ยนแม่บอกว่าอย่ากลัวเทพเจ้าจะดูแลผมนี่คือเรื่องราวลึกลับของหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่น้อยคนจะรู้จักนามว่าเอเดนไซลัสตั้งอยู่ในป่าดงพงไพรรอบหมู่บ้านถูกล้อมด้วยปราการธรรมชาติหรือต้นยูไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบตระกูลสนที่มีอายุ 1,000 ปีสัญลักษณ์ของชีวิตความตายและการเกิดใหม่แทบทุกส่วนของต้นยูมีพิษยกเว้นผลสีแดงของมันจุดพักพิงที่ปลอดภัยสำหรับดวงวิญญาณดีพลังชั่วร้ายไม่สามารถลุกล้ำยังพื้นที่แห่งนี้ได้ต้นยูถูกพันด้วยผ้า7 สีตั้งตระหง่านเฝ้าราวกับคุณยามที่ไม่ปล่อยให้ผู้บุกรุกมาย่างกรายกลิ่นอายของที่นี่ไม่ใช่กลิ่นดินกลิ่นหญ้าแต่มันคือกลิ่นผสมปนเปของควันธูปและกำยานจนทำให้พื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ตราบใดที่เทพเจ้ายังอยู่หมู่บ้านแห่งนี้จะไม่มีวันล่มสลายคืนนี้เป็นวันที่พระจันทร์สีเลือดมันไม่ใช่ลางร้ายแต่คือคืนที่เหมาะสมที่สุดในการทำพิธีกรรมกับเทพเจ้าวันลาลูน่าเคริคอดาประตูมิติเปิดออกผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ค่อนข้างหัวโบราณยังไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆและไม่ได้ทำการติดต่อกับโลกภายนอกมาเป็นระยะเวลานานทำให้ความเชื่อแปลกๆยังคงถูกสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุก10 ปีตำราโบราณว่าไว้จะต้องคัดเลือกเด็กผู้ชายที่มีคุณสมบัติครบถ้วน7 ประการไปถวายเป็นค่ารับใช้แด่เทพเจ้าถ้าไม่ทำตามฝนจะตก7 วัน7 คืนเกิดหายนะครั้งใหญ่และน้ำจะท่วมโลกในที่สุดโซลิสเด็กชายที่ถูกเลือกวัย5 ขวบนอนอยู่กลางลานหินอุณหภูมิเย็นเยือกแม้จะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงยีนอยู่ก็ตามผลิรอยยิ้มสดใสไร้เดียงสาเพราะยังเด็กเล็กเกินกว่าจะเข้าใจแค่นอนเฉยๆรับพรเดี๋ยวทุกอย่างก็จบลงไม่มีคิดอะไรซับซ้อนนักไม่มีใครบอกเขาว่าผู้ถูกเลือกจากพระเจ้าคืออะไรแม่บอกว่าอย่ากลัวเทพเจ้าจะดูแลลูกบนร่างกายไม่มีการมัดเชือกใดๆทั้งสิ้นปล่อยให้เขาขยับตัวได้อย่างอิสระเพราะทุกคนรู้ดีว่ายังไงก็ไม่รอดมอบชีวิตแด่พระองค์ตามไปรับใช้เป็นทาสผู้ซื่อสัตย์มีเพียงผ้าคลุมหัวที่ปิดหน้าจนมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างบิดาและมารดาที่ยืนอยู่ไม่ไกลมองพิธีด้วยสายตาว่างเปล่าเสียงสวดดังขึ้นรอบทิศประสานกันก่อนเร่งจังหวะจนซ้อนทับฟังไม่ได้ความราวกับไม่ใช่ภาษาของมนุษย์หลังจากเสร็จสิ้นบทสวดจบลงเด็กชายยิ้มออกมาคงถึงเวลากลับบ้านแล้วสินะหัวหน้านักบวชเดินเข้ามาใกล้ชูกฤษศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดเล็กขึ้นเหนือร่างเด็กน้อยสิ่งที่เขากำลังทำนั้นไม่ถือว่าเป็นบาปเขาไม่ใช่เพชฌฆาตเป็นเพียงข้ารับใช้ผู้ภักดีช่วงเวลาหนึ่งผ่านไปยาวนานราวนิรันดร์ร่างเล็กที่นอนอยู่ไม่ขยับเขยื้อนอีกต่อไปรอยยิ้มไร้เดียงสาเลือนหายเหลือเพียงความว่างเปล่าการบูชายันจบลงแล้วแต่ดวงจันทร์กลับไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆต่อการสังเวยครั้งนี้จู่ๆพื้นดินก็แตกร้าวขึ้นตอบสนองในทางตรงกันข้ามจนเกิดเสียงซุบซิบไปทั่วชาวบ้านแตกตื่นไม่มีใครรู้ว่าพิธีมันได้ผลไหมหากพิธีไม่สำเร็จศพเด็กผู้ชายตรงนั้นก็ไม่มีความหมายอะไรเลยและความคิดนี้ทำให้ทุกคนกลัวมากนั่นหมายความว่าพวกเขาเพิ่งจะทำเรื่องเลวร้ายที่สุดลงไปเช้าวันถัดมาหมู่บ้านแห่งนี้ไม่ใช่แค่หมู่บ้านตอนนี้เวลา8 นาฬิกา 8 นาที 8 วินาทีซากศพมากมายกำลังเดินเกลื่อนอยู่บนท้องถนนในเมืองหลวงมันกำลังออกล่าราวกับสัตว์ป่าที่คลุ้มคลั่งเสียสติชาวบ้านผวาวิ่งหนีตายจ้าละวันณสวนสาธารณะที่ถูกทิ้งล้างเด็กผู้ชายตัวเล็กผอมบางคนหนึ่งลืมตาตื่นขึ้นผมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครบ้านอยู่ไหนพยายามคิดแล้วก็นึกไม่ออกแต่ไม่เป็นไรหรอกความทรงจำที่หายไปพอถึงเวลาเดี๋ยวมันก็กลับมาเองละน่าแปลกที่ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อยรู้แค่ว่าคืนนี้ต้องนอนที่ไหนสักแห่งที่ปลอดภัยและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนหรือลำบากใจผมตั้งชื่อให้ตัวเองเสร็จสับว่าเอลิโอเพราะเห็นถุงโอริโอที่ตกอยู่ในถังขยะมันยังเหลือเศษอยู่นิดหน่อยอร่อยสุดๆไปเลยชุดและรองเท้าข้างละสีที่ผมสวมใส่มันไม่ใช่ของผมหลวมข้างนึงแน่นข้างนึงมันมาจากรองเท้าคนละคู่ที่ใครบางคนทิ้งไว้ขนาดที่แตกต่างทำให้สะดุดล้มอยู่บ่อยครั้งเจ็บนะแต่ไม่ร้องไห้น้ำตาไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นผมไม่รู้ว่าควรวิ่งไปหาใครเวลาหกล้มถนนที่ทอดยาวสุดสายตายิ่งเดินยิ่งว่างเปล่าดูเหมือนจะไกลออกไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเงียบมาก
ไม่มีรถวิ่งผ่านมาเลยสักคันอย่างกับเมืองร้างที่ดูไม่น่ากลัวเพราะมันไม่มีอะไรเลยและไม่รู้ได้ซ้ำว่าควรระวังสิ่งไหนยังคงเดินต่อไปผมเชื่อว่าต้องมีใครสักคนรออยู่ปลายทางพ่อแม่อาจกำลังตามหาผมไม่ต้องห่วงนะครับจะรีบกลับบ้านผมกอดตุ๊กตาหมีที่แขนข้างหนึ่งหลุดลุ่ยไว้แน่นได้มาจากสวนสาธารณะเก่าๆโทรมๆตั้งชื่อให้มันว่าโฮปที่แปลว่าความหวังตอนแรกที่ลืมตาตื่นขึ้นมาค่อนข้างแปลกใจเนื้อตัวมอมแมมบนร่างกายมีรอยฟกช้ำกระจายอยู่ทั่วเจ็บที่ศีรษะตอนที่จับบริเวณนั้นสิ่งที่หลงเหลืออยู่คือคราบเลือดแห้งเดินมาสักพักเห็นสวนเด็กเล่นขนาดเล็กข้างหน้ารั้วเหล็กที่ขึ้นสนิมจนกลายเป็นสีแดงคล้ำดูเหมือนซี่กรงที่ขังความมืดเอาไว้ข้างในผมรีบวิ่งไปอย่างตื่นเต้นและนั่งแกว่งชิงช้าขึ้นสนิมให้ตนเองหลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึกๆและผ่อนออกคืนนี้คงต้องนอนที่นี่แล้วความเงียบถูกทำลายลงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากรอบทิศจังหวะการลงเท้ามีทั้งหนักและเบามนุษย์ที่มีผิวหนังซีดเทาบ้างก็เน่าเปื่อยดวงตาเหม่อลอยไร้จิตวิญญาณจับจ้องมาที่ผมมีทั้งสวมหมวกและแต่งกายเหมือนไมเคิลแจ็คสันพี่สาวผมบลอนด์พี่ชายชุดเขียวพวกเขาก้าวออกมาจากความมืดทีละคนทีละเงาช้าและก็ช้าจนผมสงสัยว่าพวกเขากำลังทำอะไรเสียงครางต่ำในลำคอดังประสานกันจนดูเหมือนเสียงสวดภาวนาของคนตายแขนห้อยรุ่งริ่งผิดรูปดูไร้เดี่ยวแรงกลิ่นเหม็นสาบของเนื้อที่เน่าเปื่อยพัดเข้าจมูกมันเหม็นมากเหม็นจนต้องยกมือปิดกลั้นลมหายใจในวงล้อมนั้นเด็กชายตัวเล็กๆกลายเป็นสิ่งเดียวที่มีลมหายใจท่ามกลางฝูงสิ่งที่ตายไปแล้วแต่ไม่ยอมหลับไหลปีศาจผมเบิกตามองพวกเขาอย่างตะลึงลานรีบลุกออกจากชิงช้าหันหลังเตรียมวิ่งหนีแต่ทางออกถูกปิดล้อมไว้หมดแล้วจึงนั่งคุกเข่ากอดตัวเองเพื่อปกป้องตนถามออกไปด้วยเสียงที่สั่นเทาพวกคุณหลงทางเหรอหนึ่งในนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าเขาไม่ตอบไม่มีใครตอบผมเป็นเด็กที่เทพเจ้าทรงเลือกดังนั้นไม่เป็นไรนะทุกคนจะปลอดภัยกล่าวพลางพนมมืออ้อนวอนขอชีวิตซากศพเหล่านั้นไม่มีใครทำอะไรเด็กชายตัวน้อยหนึ่งในนั้นคุกเข่าลงหนึ่งข้างอย่างนอบน้อมเสียงคำรามต่ำที่ดูมีชีวิตและดุร้ายกว่าดังมาจากพุ่มไม้ทึบหลังรั้วสนามเด็กเล่นที่อยู่ห่างไม่ไกลนักดวงวาวโรจน์นับ10 คู่ปรากฏขึ้นในความมืดเหล่าซอมบี้ที่ล้อมรอบเด็กชายหมุนตัวออกไปเผชิญหน้าต่อแขกผู้มาเยือนพร้อมกันปฏิกิริยาตอบสนองฉับพลันฝูงไฮยีน่าค่อยๆปรากฏตัวฟันแหลมเปื้อนน้ำลายอย่างหิวกระหายพวกมันซุ่มรอโอกาสและจังหวะในการโจมตีทันใดนั้นเหล่าซอมบี้ไม่รอช้าพุ่งออกไปเปิดก่อนโดยไม่ลังเลดังคำที่ว่าเปิดก่อนได้เปรียบแล้วคุณจะรออะไรผมนั่งตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวไฮยีน่าตาบอดตัวหนึ่งที่มีรอยแผลเป็นยาวพาดผ่าตาแยกเขี้ยวใส่ผมยังดุร้ายส่งเสียงขู่ฟ้อในลำคอราวกับประกาศว่าเหยื่อรายนี้มีเจ้าของแล้วพุ่งมาหาผมที่ตกใจจนช็อกไม่หลุดเปล่งเสียงใดๆเสียงฝีเท้าหนักๆกระแทกพื้นดังขึ้นจากด้านข้างเงาร่างหนึ่งพุ่งตัดผ่านระยะสายตารวดเร็วเกินกว่าจะเรียกว่าไร้สติแขนขาวซีดคว้าคอไฮยีน่าไว้กลางอากาศหักคอมันดังกลอบรวดเดียวจบร่างสัตว์ร้ายถูกเหวี่ยงกระแทกเครื่องเล่นโลหะดังก้องไปทั่วทั้งสวนเลือดสาดกระเซ็นแต่ไม่มีหยดใดตกลงมาบนตัวผมตัวอื่นๆก็เข้ามาสมทบรุมฝูงไฮยีน่าฉีกกระชากอย่างป่าเถื่อนไร้ความปราณีสนามเด็กเล่นกลายเป็นสมรภูมิเลือดการล่าที่ควรเป็นของพวกมันกลับกลายเป็นการหนีตายหลังจากฝูงไฮยีน่าถอยจนหมดซอมบี้ค่อยๆหันหลังให้ผมเดินออกจากพื้นที่ทีละตัวอย่างเชื่องช้าราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นเพียงอะไรอะไม่เข้าใจเลยสักนิดว่าทำไมมนุษย์เหล่านี้ถึงช่วยชีวิตผมแต่ถึงอย่างนั้นขอบคุณครับผมเหมือนรำพึงยังคงนั่งอยู่ที่เดิมมือกำเสื้อแน่นหัวใจเต้นแรงมองตามแผ่นหลังเหล่านั้นจนตัวสุดท้ายลาลับหายไปสวนเด็กเล่นกลับมาเป็นปกติเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นอีกครั้งผมถอนหายใจออกมาแล้วค่อยๆลุกขึ้นยืนปัดฝุ่นออกจากเข่าที่ถลอกปอกเปิกความหิวเริ่มคืบคลานเข้ามาพร้อมกับความหนาวเหน็บที่ต้องเผชิญในค่ำคืนนี้ลมหายใจหอบทีเป็นสิ่งเดียวที่ยืนยันว่าแม้จะอยู่เพียงลำพังแต่ผมก็ยังมีชีวิตการที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ถือว่าโชคดีและปกติแล้ว